เป็นโรงเรียนที่จูรู้สึกว่ามีชมรมอะไรหลายๆอย่างที่โรงเรียนปกติจูไม่ค่อยเห็นนะชมรมไสยศาสตร์อย่างเงี้ยจูรู้สึกว่ามันก็แปลกดีค่ะหุ้นโจเป็นไงรู้สึกโล่งใช่ไหมมันมีชมรมหนึ่งซึ่งเป็นชมรมดาราศาสตร์แล้วเราก็แบบชอบองศากับสันชอบใจตรงกันใช่ก็เลยพากันไปสมัครแต่ว่าเห็นว่าชมรมเนี้ยเขาเคยถูกปิดเพราะว่ามีอาถรรพ์บางอย่างตามระเบียบของเรียนต้องมีสมาชิกชมรม4 คนขึ้นไปแต่แล้วยังไงตอนแรกไม่ครบเนี่ยก็ต้องหาวิธีที่จะแบบให้มีสมาชิกที่จะครบเพื่อที่จะเปิดชมรมขึ้นได้อย่างเป็นทางการโดยมีครูที่ปรึกษาอะไรเงี้ยในขณะที่ครูนิดาก็จะมีความแบบว่าได้เหรอเดี๋ยวก็มีเรื่องอะไรอีกหรอกอะไรเงี้ยเราก็หาวิธีการที่จะแบบต่อต้านหรือหาวิธีที่จะบอกว่ามันทำได้เพราะมันจะทำแบบนี้ฉันจะทำประกันชีวิตให้เด็กทุกคนอะไรเงี้ยเป็นทางออกของครูแบบที่แบบสู้แป๊บนึงนะการทำประกันชีวิตไม่ได้ช่วยให้เด็กไม่เกิดอุบัติเหตุค่ะล้างอาถรรพ์หรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดูช้าก็ได้พี่อยากไปโรงเรียนสายหรือไงก็ไม่อยากแต่ว่าคือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เลิฟขับมอเตอร์ไซค์คือเลิฟเป็นคนที่นั่งมอเตอร์ไซค์เป็นแล้วนั่งมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าไม่เคยขับเลยแล้วเลิฟก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบการขับรถไม่ว่าจะรถยนต์หรือว่าแบบรถอะไรก็แล้วเลิฟไม่ชอบเลยแต่ว่าเหมือนเป็นเรื่องที่บีบบังคับว่าต้องขับแล้วก็พยายามแลกเปลี่ยนกับพี่ฝนว่าจักรยานได้ไหมแต่ว่าไม่ได้เพราะว่าคาแรคเตอร์ซันคือต้องขับมอเตอร์ไซค์เราเลยว่าได้ไปเรียนขับมอเตอร์ไซค์ประมาณ2 รอบ 3 รอบเองก่อนที่จะแบบไปเข้าซีนจริงซึ่งการเรียนกับเวลาที่แบบเปิดกล้องอ่ะมันค่อนข้างห่างกันเวลาแบบเปิดกล้องที่ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ครั้งแรกเลยก็ต้องแบบพยายามเหมือนฝึกอีกรอบหนึ่งอ่ะเพราะว่ามันคนละแบบใช่มันคนละใช่รถคนละแบบแล้วแบบการสตาร์ทเครื่องการบิดคันเร่งคือมันแบบไม่สมูทเหมือนที่เรียนไงคือถ้าเกิดว่าตอนที่เรียนเหมือนกับปึ๊ดเดียวก็ไปแล้วแต่พอคันที่เลิฟขับจริงๆมันต้องแบบเร่งก่อนแล้วค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีการซ้อนเกิดขึ้นซึ่งมันยากมากแล้วนอกจากซ้อนเลิฟต้องแบบขับซิกแซกขับเร็วๆอย่างเงี้ยคือมันแบบยากมากวันสุดท้ายก่อนปิดกล้องคือเป็นวันที่เกือบร้องไห้อะใช่คือแบบเลิฟบิดจนแบบนิ้วพองอะก็เลยจะพูดกับตัวเองว่าตัวเองจะไม่ขับรถชนิดไหนอีกแล้วบนโลกนี้จะนั่งตลอดไปไม่ออกเริ่มพอรถเคลื่อนตัวเมื่อไหร่แค่ไหนออกคาไว้เท่านั้นแล้วรถไม่ออกใช่ไหมอีกนิดนึงโอเคได้ไม่มีใครกลัวเท่าพี่อีกแล้วพี่จะบอกให้หนูก็รู้เหมือนกันว่าจะชนไหมรอลุ้นดีกว่าว่าจะผ่านหรือผ่านแต่เมื่อกี้โคตรซิ่งอ่ะวินแถวนี้ไม่ต้องตกงานหมดแล้วนะเรียบร้อยจบเรื่องนี้เรียบร้อยรับงานใหม่ซึ่งนอกจากเรื่องการขับมอเตอร์ไซค์พี่ฝนก็ยังส่งพวกเราไปเรียนบาสซึ่งคนที่เราเรียนด้วยคือนักกีฬาทีมชาติเพราะฉะนั้นเวลาเขาสอนเขาก็แบบสอนโหดมากคือสอนแบบอีกนิดไปแข่งได้แล้วอะซึ่งรู้เป็นคนไม่ค่อยออกกำลังกายที่แบบมันเหนื่อยมากแต่ว่าพี่มิวก็คือสบายอยู่ออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ในเรื่องอ่ะเขาต้องสอนหนูใช่เราก็ต้องเน้นจำท่าสวยพอแต่ว่าแบบการใช้จริงไม่สามารถทำได้ต้องย่อนิดนึงก่อนแรงจากขวาย่อมันไปมาทำอะไรที่นี่เรามีเรื่องนิดหน่อยอะ
ไม่ต้องสนใจมนุษย์โรงเรียนจะชอบไม่ชอบ เป็นตัวเอง ไม่ต้องแคร์ใคร แล้วถ้าเพื่อนๆไม่ชอบตัวตนของเราล่ะ เราจะทำยังไง นั่นไม่ใช่เพื่อน มนุษย์นิสัยไม่ดี ก็อยากให้ทุกคนรอดูฉากที่เราเจอกันครั้งแรกบนด่านฟ้าค่ะ ด่านฟ้ามันต้องปีนขึ้นไปนะก็แบบลมมันจะหนักมากแล้วมันต้องคอยจับผมตลอดแล้วก็ร้อนความร้อนอะ พี่ไปแล้วนะ อย่าลืมดูด้วยนะ เดี๋ยวปิวนะงั้นพี่ไปจริงแล้วนะ อยากให้ติดตามฉากนี้มากๆ ไม่ใช่อะไรกำลังจะถ่ายทำพายุฝนคือเข้าสุดๆ แล้วเป็นฉากอะไรรู้ไหมเป็นฉากดูดาวอ่ะคุณขาฉากดูดาว แต่ว่าพายุฝนเข้า เพราะว่าถ่ายในตอนหน้าฝนด้วย แล้วผู้กำกับก็ชื่อฝนด้วย ก็เลยเชิญชวนมากันใหญ่เลย คนต้องเห็นกล้องเห็นไฟแบบหลบเข้าไปในห้องเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ฝนนะก็เหมือนพายุเลยอะแล้วก็นั่งกันอยู่อย่างนั้นนะเกือบ2 ชั่วโมง เห็นได้แล้วมาแล้วว่ะมาแล้วไม่ได้หรอเราว่าก่อนนะเสียงมันมาแล้วใช่เสียงมาแล้วอ่ะ ซัน เรารู้นะว่าซันได้ยินเรา ถึงซันจะไม่อยากเจอเรา แต่เราอยากคุยกับซันนะ โห มาทุกภาคส่วน ถ้าเกิดว่านับ 60%กับ 40% 60% คืออุปสรรค คือแบบว่า มันแบบเราถ่ายหน้าฝน เราถ่ายใกล้วัด วัดตอนกลางคืนก็จะมีแบบว่าแห่รถ ตอนเช้าก็จะมีแห่นาค งาน ฝน วัด ไปถ่ายที่สวนสาธารณะ ฝนตกแบบพายุ น้ำท่วม ถ่ายข้างๆ สถานที่ที่เราถ่ายเป็นคลอง น้ำท่วมแล้วแบบมีตัวเงินตัวทอง พี่มิววิ่งทำแว่นตกแว่นหาย คือทุกคนจะพูดว่าแบบมันคืออาถรรพ์ของชมรมดาราศาสตร์ ใช่ ไม่แน่ 100% ไม่แน่นะ อาถรรพ์นี้มันแรงมาก บรรยากาศในกองโหด้วยความที่แบบเด็กๆเยอะอ่ะมันก็จะแบบวุ่นวายประมาณนึงทุกคนก็จะแบบก็เล่นประมาณนึงแต่ว่าทุกคนก็ตั้งใจทุกคนตั้งใจทำงานมาก นอกจากตั้งใจทำงานทุกคนตั้งใจทำคอนเทนต์มากชวนกันถ่ายติ๊กต็อกไม่หยุดลองไปหาคลิปได้ก็คือหาทำกันมาก เด็กผู้หญิงเยอะมาก ซึ่งเลิฟชอบมากเพราะว่าก่อนอันเนี้ยเลิฟเจอแต่กองที่มีแต่ผู้ชายพอแบบมาอยู่เป็นเหมือนแบบผู้หญิงเยอะๆเหมือนได้ย้อนกลับไปอยู่มัธยมเพราะว่าอยู่มัธยมเลิฟอยู่หญิงล้วนอะมันเป็นฟีลลิ่งที่แบบทุกคนช่วยกันพลังหญิงอะ